วันนี้นะคะเราจะพาทุกคนเข้าป่าไปล่าน้ำตก2น้ำตกด้วยกันก็คือน้ำตกวาแมะคีและน้ำตกตระโดกุยอำเภอท่าสองยางจังหวัดตากกันค่ะเมื่อกี้ก็คือภาพแบบนี้มันเหลือไหลยิ้มแอวก็แบบนี้จะสนุกโหดมันฮาขนาดไหนนั้นไปดูกันเลยค่ะพวกเราออกเดินทางจากกรุงเทพมาถึงจังหวัดตากกันราวๆตี 3 ตี 4ค่ะจากนั้นก็ไปแวะเดินตลาดเพื่อตุนเสบียงสำหรับตั้งแคมป์คืนนี้กันค่ะจากนั้นเราก็เดินทางต่อไปยังหมู่บ้านวาแมะคีโดยพวกเราจะพักอยู่บ้านของคุณไกด์ท้องถิ่นชั่วคราวเพื่อเตรียมตัวจัดกระเป๋าจัดเป้ใส่รองเท้าบลาบลาบลาใครๆจะอาบน้ำล้างหน้าแปรงฟันก็ทำไปนะคะเพื่อนๆสังเกตกันไหมคะว่าหมาที่หมู่บ้านเนี้ยมันหน้าตาไม่เหมือนหมาไทยของเราเลยมันดูคล้ายๆหมาญี่ปุ่นพวกชิบะอะไรอย่างเงี้ยค่ะนี่ค่ะเพื่อนๆคิดเหมือนกันไหมถ้าไม่ไหวไม่ไหววางเลยนะถ้าไม่ไหววางเลยนะน้องบอกว่าค่ะจัดกระเป๋าจัดสัมภาระและแบ่งสัมภาระส่วนหนึ่งให้พวกลูกหาไปแล้วนะคะเรามาเริ่มออกเดินทางกันเลยค่ะนี่คือคุณไกด์ท้องถิ่นของเราเองไปต่อไม่รอแล้วนะเส้นทางเดินช่วงแรกๆนะคะเราจะเดินผ่านหมู่บ้านวาแมะคีทางเดินก็จะเป็นขึ้นบ้างลงบ้างสลับกันไปค่ะเมื่อสิ้นสุดหมู่บ้านนะคะจะเป็นทางลงตัดภูเขาค่ะก็คือเดินลงอย่างเดียวเลยไม่มีขึ้นเลยนั่นหมายความว่าวันแรกนะคะแทบจะไม่เหนื่อยเลยสำหรับเราแต่จะไปตายเอาวันที่เรากลับอะค่ะก็คือต้องขึ้นกันอย่างเดียวเลยไปดูกันเห็นปืนบ้านเขาไหมเมื่อกี้เต็มใต้ถุนอ่ะโอ้มันขี้เกียจนะเดินมาเลยค่ะนี่มาเดินแซงแล้วและน้ำตกแห่งนี้นะคะถ้ามากันในหน้าฝนแล้วก็อันตรายมากๆเลยแหละและที่สำคัญก็คือน้ำเยอะเราอาจจะไม่สามารถเข้าถึงตัวน้ำตกได้ดังนั้นนี่จึงเป็นเหตุผลที่เราเลือกเดินทางกันในหน้าร้อนกลางแดดเปรี้ยงๆอย่างที่เห็นนี่แหละค่ะพวกเรานะคะออกเดินทางจากบ้านของคุณไกด์ประมาณ 9 โมงกว่าๆซึ่งตอนนี้เป็นเวลา 10 โมงครึ่งนะคะนั่นหมายความว่าเราใช้เวลาแค่1 ชั่วโมงครึ่งก็เดินมาถึงจุดตั้งแคมป์ของเราแล้วค่ะแต่ต้องเดินข้ามแม่น้ำไปก่อนนะเราพยายามหาข้อมูลน้ำตกแห่งนี้นะคะแต่ก็ไม่ค่อยจะมีกันสักเท่าไหร่เอาที่ทราบคร่าวๆแล้วกันเนาะน้ำตกวาแมะคีนะคะเป็นน้ำตกขนาดใหญ่ที่ซ่อนอยู่ในหุบเขาในอำเภอท่าสองยางจังหวัดตากโดยทางเข้ามายังตัวน้ำตกแห่งนี้นะคะจำเป็นต้องผ่านหมู่บ้านวาแมะคีเข้ามาซึ่งไม่ทราบเหมือนกันค่ะว่าใครตั้งตามใครกันแน่ไม่แบ่งใครเลย
างเต็นท์กันดีกว่าค่ะ กลางแดดเปรียงๆนี่แหละ ไม่ต้องเดานะคะว่ามันจะร้อนขนาดไหน แต่ทั้งที่อากาศร้อนนะคะ แต่น้ำที่น้ำตกเมื่อกี้เนี่ยคือเย็นแล้วแบบพอลงไปแช่น้ำอะค่ะ คือฟินมากเลยแหละ ที่เห็นกำลังวุ่นๆกันอยู่นี่คือ พวกเขากำลังสร้างอุปกรณ์จับปลากันค่ะ ซึ่งพวกเขาบอกว่าจะมีปลาค่ะ แอบซ่อนอยู่ตามซอกหลืบหินอย่างเงี้ย หลังจากที่พวกเราดรอปเป้ตั้งแคมป์อะไรกันเรียบร้อยแล้วนะคะ พวกเราก็เดินทางไปชมน้ำตกแรกกันค่ะ หรือว่าจะเอาซีน จากแคมป์นะคะเดินไปชมน้ำตกวาแมะคีเส้นทางนี้ขอบอกเลยนะคะว่าเดินไม่ง่ายเท่าไหร่ เพราะต้องเดินบนก้อนหินที่ค่อนข้างลื่นนะคะ จากนั้นก็ลัดเลาะไปตามน้ำตกสวนกระแสน้ำจากขวาไปซ้ายบ้างสลับกันบ้าง จนไปถึงขนาดที่ลงว่ายน้ำข้ามไปเลยละค่ะ แรกนี่มาดูพี่เขาเลยแรกมาดูพี่เขาหน่อยน้องคนเนี้ยใครไม่สบายคนนี้ต้องให้เขาจับมือจับแขนด้วย ล้มมาแล้วกัน เสื้อแดงเสื้อแดงอยู่ตรงกลางลูกเสื้อแดงอยู่ตรงกลางก็ว่าจะเปลี่ยนทางใหม่ไง ไม่ตอนที่เป็นใส่ปากเหวเมื่อกี้น้องมันใส่ข้างนอกเลยนะ มันกลัวพี่นัทตกแล้วมันก็เอามือบังไม่ได้แต่เจตนาเขาดีไง สิ่งที่ประทับใจอีกหนึ่งอย่างในทริปนี้ก็คือนะคะ คุณไกด์เด็กๆของเราอะค่ะเทคแคร์ดูแลพวกเราดีมากเลย ซึ่งในการเทคแคร์นั้น ดิฉันก็หมดขนมไปหลายห่อเลยทีเดียวค่ะ เมื่อกี้ก็คือภาพแบบนี้มันเหลือใส่ขึ้น อีกเรื่องที่ต้องรู้ก็คือน้ำตกแห่งนี้นักท่องเที่ยวไม่สามารถเดินทางไปเองได้นะคะ ต้องมีชาวบ้านนำไป หรือผู้ที่มีความเชี่ยวชาญและคุ้นชินกับเส้นทางไปด้วยค่ะ อย่าไปเองเป็นอันขาดที่เห็นน้องไกด์อะค่ะ และน้องหมาเขาเดินกันแบบชิวๆนี่ด้วยความที่เขาเป็นคนท้องถิ่นเกิดและเติบโตที่นี่ ดังนั้นเส้นทางนี้น่าจะเหมือนกับสวนหลังบ้านที่สามารถเดินสบายๆชิวๆสำหรับเขาละค่ะ แต่สำหรับเรานี่ไม่ค่ะ ไม่ชิวเลย พวกเรานะคะเดินบุกป่าฝ่าดงลุยน้ำแต่ยังไม่ถึงขั้นลุยไฟนะคะ จากแคมป์มาประมาณ1 ชั่วโมงครึ่งค่ะ ก็มาถึงน้ำตกวาแมะคีจุดหมายแรกของทริปนี้กันแล้วค่ะ ถ่ายรูปพี่หน่อย เอาสวยๆนะ เห็นน้ำตกแล้วบอกเลยว่า หายเหนื่อยเป็นปิดทิ้งเลยล่ะค่ะ เห็นไหมสวยนะ ยังค่ะ ยังไม่ถึงต้องปีนป่ายกันเล็กน้อย ไปยังไงอ่ะ ได้ไหมไม่บังถ่ายเลย ไม่บังค่ะไม่บัง เ
ถ่ายรูปเล่นน้ำกันจนหนำใจละ ไปค่ะ กลับแคมป์กัน คลิปหน้านะคะ เราจะตื่นเช้าๆไปดูน้ำตก ซึ่งเป็นจุดหมายที่ 2 ของเรากันค่ะ นั่นก็คือน้ำตกตะโดกุย แต่จะสวยและอลังการเหมือนน้ำตกวาแมะคีไหม ต้องรอติดตามกันนะคะ เราเจอกันใหม่ EP หน้าค่ะ บ๊ายบาย